สวัสดีครัสวับสดีครัสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboys ไหนเราต้อนรับแล้วเราทำหน้าเหยอะสิต้องฝากไปถึงพี่เติ้ลเลยว่ามีที่มันยากกว่านี้ไหมโอ้ครับโเหออเนาะมีที่มันมีที่ซับยากกว่าซ้อนกว่านี้มานี้ไหมอ่ะเออนี่คือทับซ้อนสุดๆแล้วเหรอ พี่เติ้ลจะบอกว่าพวกมึงมาทำเองค่ะ หมาเดาทางได้แต่อีพีแรกๆเลยอ่ะโอ้ยจเยอะแบบริงๆถูกจริงๆถูกตั้งแต่แรกเลยเนาะอืเนาะก็ไม่อยากจะอวดเลยว่ามันถูกแต่แรกเลยนะจเยริงอะแบบสารวัตรดาวเลยตบมือให้ ๆแต่เรื่องสารวัตรดาวนี่เหยอะไม่ออกนะ เออคดี คือพลิกสุดไม่มีใครไม่มีใครไปสงสัยสารวัตรดาวว่าเป็นฆาตกรเลยไม่ๆมีอย่างที่บอกว่าเราได้เดาทางไปทุกทางที่คิดได้แล้วแต่ว่าเราไม่เคยเดาว่าสารวัตรดาวเป็นคนร้ายจริง อืมตอนนั้นเราถูกทุกเราเรื่องไม่เชื่อเนาะว่าแม่เป็นคนทำแต่เราก็ไม่คิดว่าสารวัตรดาวจะเป็นคนทำไงเดี๋ยวนะฉันจำได้ว่าฉันมีพูดเล่นๆอยู่ทีหนึ่งป่ะแต่แบบพูดเล่นแล้วปล่อยผ่านก็คือเหมือนอะไรอย่างนี้ทฤษฎีนอกโลกไปเลยอะไรอย่างนี้นใช่ไหมประอกโลกไปเลมาณอย่างนั้นยใช่ไม่แต่คือมันเก๋ตรงที่แบบพอเราเอ๊ะสารวัตรดาวปุ๊บอ่ะเขาไม่ปล่อยให้เราไปตีความเขาเฉลยเลย เขาเฉลยเลเอยเอออคือการยืนหันข้างของแทนคุณน่ะแล้วการวิ่งตรงข้างล่างของสารวัตรดาวมันดูเป็นมุมฉากของกันและกันน่ะฉันก็อืมเลยรู้สึกว่าสองตัวละครสองตัวมันไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วอ่ะเอาจริงๆนะอืเขาใส่มมาหลายอีพีแล้วนะจำได้ไหมที่เราเคยพูดแล้วทำไมมันดูเหมือนสารวัตรดาวมันไม่พอใจแทนคุณจังเลยเวลาพูดถึงเรื่องคอืดีอ่ะมอืมมันไม่เหมือนช่วงแรกๆอ่ะที่มันยังไปทางเดียวกันน่ะ พอมาหลังๆสารวัตรดาวมันดูแปลกๆป้าเหมือนเหมือนมันไม่เหมือนค่อยพอใจอยากขัดอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นไม่คนได้คิดอะไรร้ายนะคิดว่ามัน against กันด้วยความรู้สึกว่าที่หนึ่งกับตัวที่สองเออความแข่งคิดว่าขันแค่อยากเจะชนะกันออน่ะหรืออะไรไม่อย่างเงี้ยก็แบบพอความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วอีกคนหนึ่งดูมีความไบแอสเข้าข้างแฟนก็เอเลยแซะหน่อยอนึกออกไหมเอออะไรอย่างนั้นน่ะมันเชื่อถือได้ไงแล้วดูแล้วอืมันไม่มมีอะไรน่าสงสัยเลเอาจยริงๆคือตัวละใชคร่ ตัวละครเนี้ยหลอกเราได้แนบเนียนมากถูกต้ถูองกแล้วยิ่งมันมีเรื่องที่แบบว่าครอบครัวของบทเพลงอ่ะดูท่าทางจะเป็นคนร้ายแล้วก็สารวัตรเลยยิ่งดาวเชื่อใหญ่คือแบบว่ายังยืนยันที่จะต้องแบบว่าขุดคดีให้เได้อะไรอย่างนี้ออมันดูเป็นคนดีคือขึ้นมาแบบตรงฉินเนี่ยแต่เอาจริงๆแต่คือไม่ได้คิดว่าป้านบทเพลงอ่ะเป็นคนร้ายด้วยลุงก็ไม่ได้คิดคือมันเพราะว่าซีรีส์อ่ะมันชี้ไปมากเกินน่ะนึกออกปะคือชี้ไปให้เห็นว่ายายร้ายอย่างนั้นยายอย่างนั้นอย่างตะโกเหมือนมีพินไง รุธตลอดเวลายายอะไรอย่างเงี้ยตะโกแล้วนคือมากอ่ะสำหรับแม่ก็โดนชี้ไปตลอดเวลาเออเหมือนกันแล้วพอแม่ฟื้นปุ๊บมาถึงชี้โป้งไปเลยที่แม่เลยทุกตัวละครเข้าใจแม่หมดแค่ได้ไปยินประโยคเดียวคือพอเฉลยปุ๊บเข้าใจยาเลยว่าทำไมถึงไม่ชอบเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่หลานฉันน่ะเป็นเด็กอืที่ไหนก็ไม่รู้มว่าลูกคนงาก็เป็นลูกนน่ะแล้ว ลูกคนงานไงแล้วถ้าเกิดว่ากลายเป็นสาเหตุว่าทำให้หลานจริงๆเขาตุยอ่ะอืมก็เข้าใจเขาได้เลยตีว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เขาอาจจะตีความไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ว่าเพราะไปเล่นกับเอลูกบ้านอนี้ที่อืนี่มอืก็เลยแล้วคือ ทำให้ลูกฉันตุยตอนแรกอ่ะตอนไอ้ยหลานฉัแรกอ่ะเรานตุยสิคิดแค่ว่าเอ้ยเขาไม่ชอบพ่อมีอันหนึ่งที่เห็นไหมที่เขาไปเออถามว่าไปไหเออเออว้พ่อกันไหมอืมแล้วเขาบอกว่าฉันไม่อยากไปจำได้ป่ะที่ไปทำบุญอืให้พ่อมอ่ะอืมตอนแรกก็คิดเป็นมึงว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมยายถึงไม่ชอบบทเพลงเพราะยายไม่ชอบพ่อนี่เองอืมก็เลยเอมาพาที่หอลานตอนนั้นคิดแบบนั้นเว้ยในอีเออพีนั้นน่ะอันนี้ก็คิดเหมือนกันแต่พอมาอีพีนี้อ๋อตอกย้ำเข้าไป100 ล้านเอเปอร์เซ็นต์ไปอเลยอะไรอย่างเดี๋ยวนะเงี้ยแล้วเราก็ว่าทำไมแสดงว่ายายแบบว่ากินรังแตนที่ไหนมาตั้งแต่แรกอืแสดงว่าคือสุดท้ายเคสเนี้ยยายทำเพราะรักแม่คุณพ่อเพราะลำพังแสดงว่าลูกสาว พ่อของบทเพลงจริงๆนะมีมีเกี่ยวข้องกับคดีไหมสรุป ไม่เกี่ต้องยวไง เอาบทเพลงจริงๆที่เป็นนี่ไงนักการเมืองปะเขาบอกแล้วว่าอะไรนะนั่นเป็นอะไรนะบอกแล้วไงหัวใจผลวายเองหัวใจอันนั้นน่ะวายตาอันนั้นน่ะยจะJY เอตายเองงแต่ผลเรื่องเขาเรียกอะไรนะโกงกินน่ะไม่มีไงถูกใส่ร้ายเออถูกปั้นพอเรื่องผลออกมาเลยผลพิสูจน์ออกมาแล้วว่าไม่ได้เป็นคนเขาเรียกคนโกงบ้านโกงเมืองอ่ะอ่ะทีนี้สล็อตดาวจะไปเก็บคนสองคนที่เกี่ยวข้องกับบ้านนี้ทำไมก็คนสองคนที่เขาบอกเลยนะคนสองคนของบ้านนี้เพราะเขา
สารวัตรดาวอ่ะเขาฝังใจว่าบ้านเนี้ยเป็นคนเลวเป็นคนอืมโกงสัมปทานไงอืมก็เลยบอกว่าเอ้ยอีนี่ก็เป็นลูกหลานของอีกคนที่ช่วยบ้านนี้โกงก็จัดอืมการซะอือีมยายใครนะเฮรัญยิกเหรอบทเพลผู้หญิงงอ่ะไม่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่นางฆ่าไม่อืมสิเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเป็นก็เลยสงคนสาเหตุจสัยไงผู้ริงๆเพราะช่วยพ่อไง สงสัยเดี๋ยวก่อนที่เกลียดบ้านนี้เพราะว่าคิดว่าพ่อมาอะไรกับบ้านนี้ไม่ใช่หรออืมถูกไม่คือใช่แต่ว่าสิ่งที่นางคาดเมื่อกี้นางบอกว่าเพราะอีคนใช้อีคนที่ส่งไดอารี่อ่ะเป็นอืมลูกของคนรับใช้ของพ่อซึ่งเป็นคนโกงสัมปเป็นทานลูกของคนรับใช้ของพ่อที่ช่วยพ่อโกงสัมปทานในคดีโกงสัมปทานน่ะอ่านางก็เลยบอกอ่าว่าเอ้ยคนชั่วฉันก็ฆ่าไปเลยซึ่งแสดงว่าแต่พ่อไม่ได้ทำไงแต่สารวัตรดาวเชื่อนว่าพ่อทำไงป้า พ่อทำสารวัตรดาวเชื่อว่าครอบครัวนี้ทอืำเขาติ๊กไม่ซอว์ไปเชื่อเลยจะนิดอีกแล้วเขาไปขุดไม่เชื่อคดีมาผลไงของคดีนางเลยจะเอาคดีเนี้ยมาลื้ออืมนางไม่เชื่อเพราะนางอ่ะเข้าใจว่าพ่อตัวเองอ่ะเป็นคนทำให้เขาเรียกอะไรนะเป็นคนปิดข่าวให้อืมเพราะว่าพ่อไปบินชู้กับอีแม่ไงอืมอะไรอย่างนี้คิดไปเองคือสรุปคือไม่มีอะไรจริงเลยอย่างที่ลุงพูดนะเรื่องเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วพ่อแล้วอาจจะไม่ได้ไปเป็นอะไรกับบ้านนี้ก็ได้แต่คือใชเป็นหมอในเป็่ฐานนพ่อดูแลเป็นไม่ได้เป็นไรพ่อเป็นหมอดูแลประจำตัวป้าเป็นหมอนึกออกปะหมอแสประจำ แต่ตัวดงว่าพ่อเองดันเป็นหมอประไปยืนอยู่ไจำตัวกลของๆไปเห็นไกลๆแล้วว่าเอ้ากอดก็กันว่ะก็ก็คือเหมือนเราเวลาเราเรียกหมอหมอช่วยด้วยช่วยผัวฉันด้วยค่ะอะไรอย่างงี้จเอริงอๆแม่น่าจะประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรเลยอืมผัวฉันไปแอหัวใจวาบอยู่กับแม่ยอยู่ค่ะ ยืนอยู่ตรงพุ่มไม้ไกลๆ อืโอ้มโหกอแล้วมโนดกันว่ะแล้วมโนไปเอง แม่มโนแจมอีกคอตออีกเอ้า เอ่ถ้าเบาขนาดนี้ก็สมควรค่ะ แต่ไม่แต่ตอนข้อต่ออ่ะฉันนั่งคิดแม่กลัวพื้นบ้านเลอะเหรอวะทำไมต้องปูผ้าคือมานึกเอาถึงแล้วอ๋อเปล่าพรค่ะเจ็บมปลายลุงไม่หรือค่ะว่าพรมเดี๋ยวเจ็บตอนนอนพรมปลายเตียงอะไรแบบหรือว่าพรมปลายเตียงเอ้ยแต่บ้านหมอแบบอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะมีพรมปลายเตียงขนาดนั้นอะไรอย่างนั่งคิดนะจะได้ไม่ละไม่เห็นฉากที่มันไม่น่าดูไงลุงนึกออกไหมเซนเซอร์เลยแล้วสารวัตรดาวก็ดันไปโกรธเขาอีกว่าทำให้แม่ตุยแต่แม่อยู่คอตอเองจากการที่จินตนาการไปเองไงแล้วอยู่เพราะนางข้างหลังแต่ไม่รู้เหไม่ได้จินตุผลไงโจกนางไม่ได้เป็นนางไม่ได้จินตนาการไงนางไม่ได้นางเห็นเชื่อว่าเรื่องเป็นจินตนางนาการไงเห็นแล้ว เอ fix or อ believe ว่าเชื่อตามในสิ่งที่เห็นซึ่งไม่รู้ถูความจริกงแม่ก็มากรอกหูทุกวันนึกออกไหมเออมันก็คือดูไกการสะกดจิตลๆแล้วสายตามันคือสั้นด้วยนะการสะกดจิตอย่างหนึ่งอ่ะแม่แล้วก็มากรอกหูทุกวันว่าพ่อเป็นชู้กับไอ้คนนี้พ่อเป็นชู้กับคนนี้พ่อเป็นคนชู้กับคนนี้อะไรอย่างเงี้แล้วยแล้วผลักพ่อเลยลงบันไดเลยอืมยูเป็นคนเป็นมีชู้ก็คือพอผลัยูกพ่เป็นคนอลงบันไดทำให้แม่ตุยไม่คำถามคือเดี๋ยวนะแสดงว่าพ่อของบทเพลงตุยก่อนหมอหรือว่าหมอตุยก่อนลุงว่าหมอน่าจะตุยก่อนหมอตุยแล้วก็เลยแล้วทำให้ก็เลยหัวใจพ่อตุยด้วยเพราะว่าอืมหมอประจำตัวพ่อตุยไปก่อนไงไม่มีอาจใครจะไปรักษาพ่อที่เป็นโรคหัวใจไม่อืได้มไงไม่ทันไงร้านนี้คือพอตุยแล้วปุ๊บไม่มีแล้วก็ตุยคนรักษาถูกอ่าถูกก็เลยกลายเป็นว่าน่าจะตายใกล้ๆกันสองคนอืนี้เออมเขาก็เลยไปตีปั่นข่าวว่าเอออะไรอย่างทุนี้จริตอืมปิดปากอะไรก็ว่าไปอืมอืมโอเคอันนี้ก็เลยมาเฉลยว่าไม่ใช่นะ ความจริงมันต้องเป็นแบบนี้ก็แล้เลยวสรุปใครเล่ามางั้นตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รับคำเฉลยว่าใครฆ่าทันภพถูกไหมถูกก็ตานุไงเออตานุสารใช่แต่ภาพแต่ตอนนี้แล้วว่าฉันเป็นคนบอกไงเออทำเพว่ะราะว่าทันภพจะมาบอกว่าบทเพลงคนนี้คือตัวปลอมไงอ๋ออ่าแต่ว่ายังไม่เห็นเนี่ยว่าใช่จริงหรือเปล่าไงฉันว่าณตอนนี้สารภาพไงหมายเองหรือเปล่าถึงว่าณตอนนี้ณณตอนนี้ตอนนี้ นาง for เป็น now นางแต่บอกว่าฉันเชื่อนะนางทำเพราะว่าแต่ฉันจะมาเฉเชื่อนะคือ ลยไม่ใช่จะมาเฉลยจะมาแฉว่าคนนี้ไม่ใช่บทเพลงไง พอบทเพลงตุยปุ๊บก็คือแม่คือรับไม่ได้สุดๆก็เลเยเอาออต้นทานน่ะมาสะกดจิตให้เป็นลูกตัวเองเอออือืน่าจะอย่างมนั้นก็เลยก็คือคุณหมอ AI ก็คือเข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นเอออืมแล้วอ๋อคือนั่นเลยพูดเป็น คือ AI แม่ไงโดยพื้นฐานของแม่แล้วแม่ก็รักต้นทานเหมือนลูกอยู่แล้วด้วยไงอืมโอ้แล้วแค่มาแล้วแค่มาเปลี่ยนต้นทานนะให้เป็นลูกจริงๆของตัวเองเฉยๆอะฝังเข้าไปว่าให้เป็นลูกตัวเองอืมแล้แต่วตานุตัวยายอ่ะตัอืมวยายอ่ะน่าจะแบบว่าฉันไม่ใช่หลานฉันอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ลูกคนงานที่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างแต่เงี้ยว่าคือด้วยความที่แม่ของต้นทานอ่ะก็คือตีตานุก็คงจะแบบอยากจะเซฟลูกก็คืออือ่ะมส่งไปยเลย กให้ใช่แต่แล้วแม่ต้นทานหายไปไหนวะก็ไปกับเพลิงหรือเปตุยปะล่าไม่รู้อ๋อเรายังไม่รู้นะว่าอีเพลิงไหม้นั้นเกิดจากอะไรด้วยลุงใช่ว่าน่าจะมีเฉลยนะเพราะหรือว่ามันต้องสาเหตุให้ชัดมันคืออยู่ฉันว่าไปโผล่ในอีเตาไฟอ่ะอยู่ไปโผล่ที่เตาไฟให้ไฟไหม้อย่างนั้นนะคือมันก็แปคือมันลกอามันแปลจจะไปกที่บ้านนั้นอ่ะมาเป็นบ้านของต้นทานถูกปะๆใช่แต่คนที่ติดอยู่ในไฟอ่ะคือบทเพลงบทเพลงแล้วต้นทานเข้ามาช่วยแล้วไม่ใช่ได้ติอืดอยู่ธรรมดามนะลุงแอบเห็นเลือดอยู่อ่ะใช่ตอนที่นอใช่นอยู่เพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่แม่โดต้นทานทำร้านยหรือเปล่าแม่แม่ต้ทุบใจนทานหรือเปล่าทำหรือเปล่าจงใจเจะจัดออเอการออาจจะเข้าไปช่วยก่อไฟแล้วแบบโดนทุบไงแล้วแบบอุบัติเหตุปุ้งไฟไหม้ถ้าดูด้วยคาแรคเตอร์ของแต่ละตัวละครควรมีสติหน่อยนะคะ คุณทีเหรมีอ สติหน่อยหูคุณ เบาหมดทุกคนเลยค่ะกูไม่ใช่ งงมากแล้วตอนนี้นะ ถ้าลุงเป็นต้นทานก็คือบทเพลงตัวปลอมที่เป็นต้นทานตัวจริงคือที่กสิเล่นเนี่ย อื อืมมต้องพูดต้องพูดให้ครบนะว่าคนกูต้อพูงรู้สึกดถึงตัวไหนอะไรวะแสดงว่าตอนนี้คนที่อยู่คือบทใจถูกไหมบทเพลงใช่ตุยแล้วบทเพลงตัวจริงคือตุยไปแล้วก็คือมาร์กจีอืก็คืออืมมแล้วต้นทานที่เล่นเป็นบทเพลงที่เป็นกสิเนี่ยถ้าฉันเป็นตัวละครเนี้ยฉันขอบ้าเถอะฉันขอบ้าดีเอกว่า อตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะเอาจริงๆนะคือตัวละครนี้คือโดนทุกสิ่งเลยนะโดนตั้งแต่เรื่องไดอารี่โดนตั้งแต่เรื่องรักแรกโดทำบุนหมดญเก้าวัเลดก็ยไม่พอนะจะบอกรักแรกตอนแรกรักแรกตัวเองคิดว่าเป็นคนนี้สรุปพอมาเฉลยอ้าวรักแรกของฉันเป็นคนนี้พอมาสัตว์เรื่องรักแรกจบไปปุ๊บมาเฉลยว่าอ้าวกูไม่ใช่คนนี้ แล้วงงไปแม่หมที่กูเรีดยกแม่ไม่ใช่แม่กูพ่อกูคือตานุคือคนที่กูบอกว่าเป็นคนร้ายคือพ่อกูแต่คนที่กูเรียกแม่คือไม่ใช่แม่กูอ่ะตาย แล้วคเอานที่กูจริงๆนะเรียกเป็นแม่ว่าเป็นคนร้ายอ้าวไม่ใช่คนร้ายพ่อกูคือถ้าหาร้ายกูถ้าคนที่รับไม่ได้นี่คือคอตตเลยนะเอาจริงคือฉันลุงถึงบอกไงว่าถ้าฉันเป็นต้นทานกูขอบ้าเถอะกูขอไปเข้าโรงพยาบาลบ้าโอ้ดีกว่าถ้าเป็นแบบกูเนี้ยขอกระโดดเข้าเตาหน้าลุงคืออันเนี้ยมันเลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าการสะกดจิตแม่งน่ากลัวมากแล้วก็ตอนเราเรียนอาจารย์แทบไม่พาไปแตะเรื่องนี้เลยแล้วอาจารย์จะพูดเสมอว่าทำงานสายเนี้ยเราจะพาคนไข้เราไปทางไหนอยู่ที่ให้ระวังจรรยาบรรณมากๆคือแล้วเพมันราะมันชี้เป็นการเป็นชี้ตายได้นี่เล่นกับจิตใจอ่ะเนาะเออมันเล่นกับจิตใจแล้วมันแมนิเล่นพูเลตได้จริงๆไงเล่นกับสมองคนเล่อืนกับจิตมใจคนอะไรเงี้ยแบบโอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะเนี่ยแล้วแล้ววันนั้นที่เราสงสัยว่าทำไมยายถึงพูดว่าความทรงจำของบทเพลงควรจะต้องกลับมาแล้วสินะจำได้ไหมอืมจำได้เข้าใจแล้วแล้วว่าทำไมยายถึงพูดประโยคนั้นที่เราบอกเอ๊ะทำไมยายถึงพูดแบบเนี้ย ถึงเวลาแล้วเนาะก็อืมเพราะว่าตัวนี้เพราะตานุโผล่ตัวด้วยไงเพราะว่าตัวบทเพลงคนเนี้ยมันไม่ใช่บทเพลงเลยก็เลยต้องเอาความทรงจำบทเพใช่ลงยัดเข้าไปใหม่ใช่ไหมเหมือนที่อีพีที่แล้วที่ฉันบอกไงว่าอีพีแรกเลยอะตอนที่เปิดมาแล้วตัวบทเพลงเป็นคนบอกอย่างว่าอยากได้ความทรงจำของเขาจริงๆที่ไม่ใช่ความทรงจำของคนอื่นที่มาใส่ไว้ให้อะก็มาเฉลยอีพีนี้เพราะว่าคือนางไม่มีความทรงจำของตัวเองเลยเนาะไม่ไม่มีอะไรเหลือเลยเป็นของตัวเองเลยสักอย่างจำไอซีนนั้นได้ด้วยไหมซีนที่นางเหมือนนางเห็นผู้หญิงคนหนึ่งจับมือนางแล้วผลักนางลงไปอ่ะแสดงว่าแม่จริงๆนางแน่เลยอ่ะอืมที่ผลักลงไปริมน้ำตกสักอย่างหนึ่งอะจำได้ไหมมันมีอยู่แว็บหนึ่งที่นางนึกถึงขึ้นมาแล้วมีนางยืนจับมือกับใช่ใช่ผู้หญิงสักคนแล้วผู้หญิงคนหนึ่งเหวี่ยงนางลงไปแล้วนางก็ก้นจำเบ้าลงไปนะ แสดงว่าความทรงจำปิ๊งแวบก็คือความทรงจำของต้นทาของนไงต้นตาจลริงอือืมๆแต่มัมนเป็นแฟลชแวบเอแล้วก็หาแต่ยไปว่ามันมีความทรงจำของการยิงอยู่ก็แสดงว่าตานุยิงทันพบดีมันโป้งอะมันเป็นโป้งเฉยๆแต่ไม่มันไม่รู้ลุงว่าว่าอะไรอันนั้นโป้งปะน่ะอาจจะไอ้นี่หรือเปล่าป้าจินตนาการเอาเองป่ะเพราะรว่าอดูค่ะเพราะว่าที่ตานุจัดการน่ะแต่ก็ไม่แน่หรอกเนาะอาจจะไปเห็นหรือไม่ไปจได้ยินริงจังหวะๆก็ได้นั้นก็ได้แล้วมันก็เลยเก็บไปจินตนาการเอาเองว่าโป้งตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้เพราะว่าเดี๋ยวนะ ก็คือเดี๋ยวแสดงว่าต้น
บทเพลงเนี่ยตุยก่อนน่าจะตุยในใช่ปะกองเพลิงอันนั้นบทเพลงหรือว่าตุยตุก่อนยเสร็จเออปุ๊บแล้วต้นทานอ่ะก็ถูกโดนสะกดจิตน็อกโดนไม้ปึ้งไปโดนแล้วก็ไม้อ่าสะกดใส่จิตเออเพราะฉะนั้นแล้วก็รีตอนเซ็ตซะนั้นน่ะทันภพยังไม่ตุยถูกไหมไม่ยังไม่ตุยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะหลังเหตุการณ์เนี้ยลุงว่าทันพบอ่ะก็ไปเมืองนอกไงจำได้ปะที่ไปอืมเรียนต่อเมืองโอ้ยนอกอ่ะแล้วหรือว่าพอกลับเนี่ยพอมาเจอกันปุ๊บแล้วทันภพก็เลยแบบเอ้ยไม่ใช่ยูไม่ใช่บทเพลงนี่เออทำไมบทเพลงหน้าเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยคือต้นเอทานไม่อคือหรือนี่คือต้นทาหรือไม่นทันพบก็อาจจะรู้จักต้นทานด้วยว่าเนี่ยคือต้นทาใช่นเพราะอืมว่านางแบบเรื่องอยู่บ้านนี้ด้วยกันถูกปะล่ะแล้วพอนางจะ ต้นทานกับบทเพลงอ่ะน่าจะแบบว่าตัวติดกันอยู่เหมือนเออกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอนางจะแบบพูดความจริงเล่าความจริงปุ๊บตานุก็สอยเลยเอออืมซึ่งจริงแล้วๆอาจจะมาเล่าแล้วด้วยซ้ำนะลุงว่าแล้วเล่าให้ทำไมฟังแล้วตานุต้องสอยก็เพื่อที่จะเซฟลูกตัวเองไงมันหนักหรือขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าตัวของทันภพอ่ะจะไปเอาเรื่องกลับบ้านของบทเพลงไงก็เป็นไปได้มันเลยทำให้มีเป็นเหตุผลที่แม่บอกว่าทันภพตุยเพราะฉันเองเป็นโทษเป็นความผิดตัวเองสักอย่างหนึ่งก็เพราะว่าตัวเดาเองก็เพราะตัวเองสะกดจิตลูกไงอะไรแบบนั้นปะไม่เลยรู้อะทำให้ท่านผมต้องตุยไม่คือเข้าใจในประเด็นนะแต่แค่กำลังพยายามหาน้ำหนักว่าทำไมถึงถึขนาดต้องเออฆ่างต้องฆ่าทิ้งเออลุงว่าถึงต้องจริงๆอาฆ่าทิ้งจจะไม่ได้ตั้งใจฆ่าก็ได้เจกแบบประปืนลั่นมาณว่าอาจจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะขู่เหรขู่ออ่ะแต่ดัมันนมีความมันมีความตั้งใจมากกว่าไม่รู้ว่าคือคือคือเนี่ยมันอาจจะเป็น ฉันก็เลยมีสงสัยว่าเป็นเพราะต้นทานหรือเปล่าเป็นคนเผลอไม่พลั้งพลาดทำให้ตุยหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความคิดชั่ววูบอะที่อยากจะหยุดเออยากจะหยุดปาอกต้นทานนะตอนนั้นแล้วมันคิดอะไรไม่ทันแล้วจริงๆอะดันแบบเหมือนบางคนที่แบบว่าตั้งใจจะเอาไม้ตีหัวให้สลบอ่ะแต่ตายอืมไม่แต่นี่คือปืนไงปืนไง พอเป็นคือปืนมันเหมือนมันต้องมีintention ที่จะหยิบมันคือมาคือเพราะว่านึกออกไหมแค่กำลังพยายามนึกว่าถ้าเราดูแต่ดีๆในไอ้ตรงเนี้ยตานุกับครอบครัวที่เราวนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ยอืมสังเกตดีๆมันมีความใกล้ชิดกันอยู่แล้วอืมันไม่ควมรจะเป็นเหตุผลอะไรที่จะไปจัดการเขาด้วยความแต่รู้สึกแต่ว่าตอนนั้นผลชันสูตรของทันภพอ่ะมันมีรอยกระแทกข้างหลังใช่ปะ ใช่ท่านถูกตีข้างหลังแต่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นจากอะไรเป็นจากอะไรเออไม่รู้ว่าไม่เป็นของได้จากปืแข็งตีนอ่ะเออเป็นว่ะของแข็เขาบอกงตีว่าเป็นของแข็งแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นการโดนตีหรือว่าโดนที่รถมันหล่นลงไปในน้ำแล้วฟาดกับเขาเรียกอะไรนะกับตัวรถอ่ะเออตอนนั้นน่ะแต่อำพรางคดีถูกไหมล่ะเอท่านแต่อำพรางคดีคือตอนนั้นน่ะเขาไม่รู้ว่ามันไอเรื่องที่หัวโดนตีอ่ะมันเกิดก่อนหรือว่าระหว่างที่รถตกลงไปในเหวไง ซึ่งแต่ในเรา ในชันสูตรอ่ะไม่ได้พูดถึงรอยกระสุนใช่ปะว่ะใช่ถ้างั้นฉันเดาเลย คนที่ทำร้ายร่างกายทันภพอ่ะคือต้นทาน แล้วตนุเป็นคนอำพรางแล้วแม่ก็เนี่ยคือเอาใส่โทรถไปษว่าเป็นควาแล้วมผิดตัวก็เองเลยเอาใส่เพราะว่ารถไปทิ้งเหวอะไรเงี้ยเหรอตานุทำแบบนั้นใช่ปกป้องลูกแล้วตัวแม่เป็นคนแบบว่าโทษตัวเองเพราะว่าตัวเองอะเป็นคนสะกดจิตเนี่ยให้อ่ต้นทานเนี่ยามันก็เลยเกิดเหตุพวมันก็กนี้ขึ้นอาจจะมีเหตุผลที่พอคิดได้ว่าตานุต้องฆ่าเพราะอะไรหมายถึงว่าอาจจะทำร้ายแต่ตอนนั้นอาจจะไม่ตายก็ได้แต่ตานุกลัวอะไรว่าแบบนั้นลูกจะผิดใช่ไหมก็เลยต้องใช่ก็เลยไปต่อพรางคือแล้วเดี๋ยวเอเดี๋ยวต้นอทานเป็นอาจจะแบบคดีโดนสืบนู่นนี่นั่นรู้อีกว่าไม่ใช่บอาจจะไม่ทเพลงพอบทเพลงพอต้นทานรู้ความจริงอาจจะคลั่งขึ้นมาใช่ไหมอะไรแบบนี้แล้วบังเอิญเผลอไปทำจนแบบว่าเขาอาจจะแบบสาอืหัสอะอะไรมอย่างเงี้ยอืมค่ำขึ้นมาจับได้แล้วอย่างเงี้ยแล้วพ่อคือ ไอ้ตานุเองก็อาจจะกลัวว่าลูกจะมีความผิดก็เลยอำพถ้ารางอันเนี้ยฟังแล้ว อำพรางไปเลย possibility ดูแล้วเป็นไปได้ พอเพราะว่ารักลูแค่รู้สึกกเนาะว่าตานุจะมาทำเรื่องอย่างนี้โดยที่แบบก็เข้าใจเป็นความก็ตั้งใจแม่เข้าใจงเป็นไปเหตุผลไม่ได้ที่อะเจกยกมาว่ามันดูอืแล้วมันไม่มีน้ำหนักมมากพอที่แค่จะมาเฉลยว่าคุณไม่ใช่แทนคุณคุณไม่ใช่บทเพลงแล้วจะฆ่าเลย ถูกเตรียมมันอีกไหมต้องมีสตอรี่เตรียมนี่เพราะว่าเตรียมอีกแล้วถ้าสมมุติเนาะ
สมมุติว่าเป็นการขโมยลูกกันมาสลับตัวยังพอเข้าใจได้เนาะที่มีเหแต่นี่ตุผลที่จะให้ไม่ใช่นี่ฆ่าทิ้งมันสนิทกันจะตายห่าไม่หมายถึงว่าถ้าเป็นเหรู้ตุการด้วยณ์แบบนั้นน่ะเออมันจะมีเหตุผลง่ายมีเหตุผลเข้าใจได้ว่าพอมึงจะมาเฉลยปุ๊บกูฆ่าได้เลยเพราะว่า อย่าบอกนะตอนเฉลยแล้วเราต้องฮะอีกทีอย่างเงี้ย อีกทีหนึ่งก็ก็คือเป็นไปได้ทฤษฎีจุกอาจจะได้เยอะอีกก็ได้นะอีพีหน้าที่แบบเอว่าอเพราะว่าจริงๆแล้วคนทำร้ายทันภพคนแรกคือต้นทานแต่ต้นทางอนุแค่แบบว่ากลัวลูกมีความผิดก็เลยตามเลยก็เลยจัดฉากแบบอุบัติเหตุอะไรเก่งอย่างเงี้ยกันมากเก่จริงงจริงมีๆเราก็ยากกว่าถูกกันมานี้ไหมตลอดคะๆเออเราแค่ใช้ชื่อไม่ถูกแล้วแหละเราแค่เรียกเขาบทใจบกับบทเพลงทเพลงบทแทนใจบทใจใจเอก็เหมือนกับอแทนคุณแทนใจไงเราก็ถูกแล้วนะมันมีแทนเอใจจริงอๆพอมาบทเพลงก็แต่พอ มีบทใจจริง แต่พอพูดถึงแล้วว่าฉากที่เฉลยอ่ะต้องชมกสิบุกนะเล่นดีมากเลยสีหน้าซีเล่นดีเล่จริงนจะหงิกซีนอ่ะ อยู่แล้วอะยอมเล่นลึกอันนั้นคือต้อเองชมอจริงเล่นลึกมากสายแล้วตาเล่นซีนแบบนี้หลายๆซีนดีนะทั้งซีนใช่ร้องไห้ด้วยเห็นไหมอืมสายตาที่มันลอสเออมากๆเนาะใช่สายตาแล้วมันนางว่างเปล่าสายเลยนะจริงคือสายตาไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรอยู่ในเอนั้นเลอยอ่ะแบแล้วบว่าเป็นการร้องไห้แบบไม่ต้องเค้นคือกูเอร้องไห้ด้วยไม่รู้ว่าความลอสแบบคือกูไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรอ่ะไม่มีอือะไรอยู่มในนั้นเลยอ่ะมันมีแต่ความว่างเปล่าจริงๆอ่ะเล่นออกมาเลิศอ่ะแต่ถ้าเวอันลาตอนเนี้ยชอบร้องไห้แล้วกอดกับฟอสทำไมสวยๆวะ หมายถึงฉากบนเตียงเหรอไม่โอ้ใช่สิยอีฉาก อ๋อฉากที่ฉากที่แบบว่าที่เราบอกว่าพ่อเอ๊ะไปเลยนะที่แสงรู้สึกมันจนกระทั่งกลายเป็นกระดาษไปหมดแล้วอ่ะหน้านักอืแสดงมอ่ะเออฉากตอนนั้นนั่งอ่ะร้องไห้แล้วกอดอ่ะ เออ๋ออแต่ถ้าอีซีนึกว่าฉากนบนเตียงลิงก์บนั่นน่ะคือนเตียงฉันถึงบอกว่าถ้าฉันเป็นฟอสฉันก็ทฉาำก ดูการเชยหน้ามองขนาดนั้นสิตาแป๋ไม่วแหววใช่ฟอสแทงคุณแทงอ๋อคุณแสงอืมคูณแต่อืมจริงๆฟอสอาจจะทำหรือเปล่า ก็แทงคุไม่ได้ณแทงคุณเฮ้เอยแต่ว่านี่ในอทางที่ชฉากอบฉากแถมเก๋เนาะมีการเล่าว่าแบบอยากจะสร้างน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยอ่อันเนี้ยเออมันเออเออเหมือนมันเฉลยตัวละครหมดแล้วอ่ะเหมือนที่อืมเราเคยสงสัยว่าอีเนี่ยมันไม่ใช่บทเพลงอ่ะมันถึงไม่ฟังเสียงลมเสียงใบไม้ไหวเป็นเสียงเพลงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเรามันมีหินมาให้เราสงสัยเรื่อยๆเนาะอืมไอเรื่องบทเพลงบทใจอ่ะ ถึงได้ว่าคชื่อตอนว่า นเราเนี่ยอยู่ crescendo ดีๆจะไงชอบกินผักแล้วไม่ชอบกินผักเนี้ยมันอยู่ๆมันจะเปลี่ยนแบบเอออืมทันทีทันใดมันก็คงเป็นอืม ไม่ได้ไปไม่ได้อะไรเงี้ย ทำไม crescendo เป็นความจริงในใจความจริงไงในใจ เอเฉอันนั้นชื่อเพลลยเลยงเขาค่ะสาว อันนั้นชื่อวงใช่ไหมอันนั้นชื่อวงอ่ะไม่ใช่ชื่อโน้ต อืมแต่ถ้าความหมายของชื่อรถฉันไปอ่านมาเมื่อกี้มันชื่อมันบอกว่าเอ่อดังขึ้นเรื่อยๆอะไรวะอะไรดังขึ้นเรื่อยๆวะเสียงในหัวมันหัวความจริงเราใช่ไหมความจริงค่อยๆอใช่อกมาค่ะเรื่อยๆหรือความเปล่าทรงจำจะอ๋อค่อยๆออกมาเออแต่วันเนี้ยยิ่งไม่ใช่ยิ่งไปกว่าอีกคนหนึ่งเนาะที่เรารู้สึกว่าเล่นเราเซอร์ไพรส์มากๆแล้วเล่นดีมากคือแจนเฮอือืมอ่มาอืมอืมหลุดอืมอืมน่ากลัวเหมือนกันนะแจนเฮอะเป็นแบบมันคือเล่นให้รู้สึกว่าร้ายค่อยๆร้ายไต่ระดับความร้ายแล้วร้ายจนกระทั่งร้ายอย่างเงี้ยเออจนแบบตั้งแต่หลุดตอนนี้แล้วอะเนอะตอนที่เออขับรถมาเนอะอือืมม เออแต่ฉันแต่ฉันตลกตรงที่นางอยู่พอทุกคนพูดความจริงกันหมดว่าอะไรวะ คือแบบอะไรวะไม่อะไรเหมือนวะ เหมือนไม่เคยรีทรูอ่ะเหมือนเหมือนกูอะแล้วแบบอ้าวอ้าวอีเหมือนห่าที่กูคิดไว้คือแล้วอะไรวะแล้วที่กูสืบมาตั้งเป็นปีๆนี่คือเหี้ยอะไรวะอ้าวเอบทอคนอื่นเขามีกัน20 หน้าฉันมีแค่15 หน้าคือเหมือนเอ5 หน้าหลังอหายไปอ่ะคือเหมือนแจนเฮเองก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนอะคือแบบเอออะไรวะ เราถึงบอกไงว่าตัวละครนางกับแม่นางอ่ะมโนถึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรจริงเลย ถึงได้มีบทอันหนึ่งให้แจนเฮเป็นคนพูดไงเชี่ยเอ้ย คือมันไม่มีอะไรอะไรจริงเลกันวะเนี่ยยเนี่ยเห็นไหมล่ะบอกเรื่องนี้มันไม่มีอะไรจริงเลยตั้งแต่เริ่มเลยแทนคุณก็ไม่ใช่ตัวจริงแทนเออคุณก็ไม่ใช่ตัวจริงบทเพลงก็ไม่ใช่ตัวจริงอ้าวตัวสารวัตรดาวก็มโนตัวไปเองทุกสิ่ง ฉันรู้แล้วสตาร์ลิมปิกปีหน้าให้ใครชักกระเยอะกับฟอร์ส ใครแจนเฮแกนแกนเฮเฮแล้วเมื่อกี้ผลักพอร์ตกันเลยเนาะ
เออ โอ้โหไม่น่าเชื่อฟอแย่งร์ดบอกกันแต่แค่พอสอ่อนแพ้ข้อให้เฉยพอสแพ้แจนเฮอ่ะแจนเฮต้องกล้ามเท่าให้ต้นดูกล้วยซะบ้างนะฉันว่าทั้งนั้นนะ ๆคนที่แรงเยอะกว่าฟอร์ดก็คือบทเพลงค่ะยังไงอ้าวเมื่อกี้บนเตียงเขาผลักขึ้นไปเขาได้จี้เอขวนาดนั้นอันนั้นเขายอเอมอเขาหยอกเอิญแหม่แต่แจนเฮจับแทนคุณทุ่มพื้นนะคะเมื่อเหวีกี้ยงลเองก้นจัอเหวี่ยไม่เห็นเลงนะคะยอืมขอดูเอาปืนกล้ามแจนเฮจี้อยู่ไงหน่อยค่ะเออ เอาปืนจี้อยู่ไงก็เลยต้องยอมในไง เสื้อนั้นน่ะคือต้นกล้วยอยู่ในเสื้อโอ้โหลำขาวเอาวอกเจอตรงนั้นน่ะฉันว่า เขาบอกแล้วไงไหลเท่าหัวเด็กเลิศ ฟอสยังโดนก็เหวี่ยงขนาดนั้นเออืมดีอแล้วแหละที่กสิไม่ลุกขึ้นมาสู้ อืเอมอไม่งั้นน่ะเพราะนั้นสล็อตอาจจะฟิวดาวน์ต่อย ติดประตู เออ ไม่งั้นอาจจะแขนหักขาหักไปแล้วก็สิ อ่าฟอสยังเจอโดนถ้างั้นเลยสตาร์ลิมปิกต้องแบบปีหน้าต้องฝากกันนี่นะอืม ฝากไปบอกชิมอนนะวันหลังอย่าว่า ไปสู้เขาในอันนี้นะลูกในไปเถียงไลในเขาอ่ะไลท์เฮาในไลส์ฟ์เฮาส์อ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทุบเหวี่ยงเอาให้นะนะ เออ แจนเฮวิ่งมาโค้ชไลน์คอหักเลยนะลูก ลูกยิ่งตัวบางๆอยู่นะตอนเนี้ย เออ หยุดค่ะพอค่ะเอ้ยประมาณนี้ไหมอ่ะประมาณประนี้มาณนี้ EP นี้เนาะแล้วก็เอมันเริ่มอคลายมันเริ่มที่คลายแล้วเนาะใช่แล้วก็ EP ใครหน้าลองแล้วยังที่อยากจะสนับสนุนเราด้วยการเขาเรียสนับกอะไรนะสนุนการของเราการเอิดของเราใช่ใช่เชิญค่ะเรามีทฤษฎีที่เหลืออีก2 EPแถมไปให้ด้วยในรีแคปวันนี้เอในอแต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันพูดทฤษฎีอะไรไป ที่แถมอ่ะเนี่ยปัญหามีที่แถม คืออย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วนะพอ EP หน้าเราจะถามมันว่าอาทิตย์ที่แล้วพูดอะไรไว้บ้างวะคือจำไม่ได้มัวแต่ไมจำไม่มัว่ได้ แต่ค่ะมัวแต่เอิดในเอสิ่งที่อถูกทฤแต่ษฎีตานุลืมที่แถมเข้าไปคือลืมไปหมดแล้วตานุไงตานุอัมพไงรางอ๋ออำพรางอืแล้วอีกอันหนึ่งมอ่ะเนี่ยที่คุณบอกว่าแถม2 อันนะสองเอทฤษอฎีอีกอันหนึงอะไรวะไม่สำหรับ2 EPที่เหลือก็อ๋อคืออ๋อโอเคอืม โอเค EP สุดก็ท้ายก็คงแบบว่าแฮปปี้อ๋ก็อาจจะได้อสุดท้ายแล้วก็คือไม่ใช่ความลับในบก็คือทเพลงความลับในต้นทานต้นทานเอซึ่งต้นทานโดอนจับติดคุกไปความอะไรอย่างนี้ลับในต้นทานที่ไหลไม่รู้จบด้วยไม่ใช่ เออ ที่บรรเลงเพราะว่าน้ำมันไหลไม่ใช่บรรเลงแหละ อืม ประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จุกจะกลับไปอยู่ในกระเป๋าแล้วโอเควันนี้ อุ๊ยต้องบอกก่อนว่า EP หน้าฉันมานะคะ อ๋อไปไหนเจ๊มีเวลาจุกจะไปนะคะ อ๋อว่าเจ๊จุกจะไปเทสระบบจีนแบบพี่พรเหรอ ว้าว ฉันจะไปหาบทเพลงฉันจะไปสืบหาความจริงที่ญี่ปุ่นใช่ฉันจะไปดูว่ากระเป๋ามีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนะเจ๊จุกไปญี่ปุ่นอาทิตย์หน้าใช่ไหมอืมอาทิตย์ถัดไปป้าก็ไปญี่ปุ่นพร้อมกับอืมเจกไปอเมริกาโอเคค่ะทุกปิดช่องคนครับ ปิดช่องชั่วคราว temporary close เราจะขึ้นข้อความนี้ไว้ เหลือลุงกับพี่ปอนสองควานยแสดงว่าอาทิตย์อีก2 อาทิตย์ก็คือ Final EP ใช่ป่ะอันใชนี้มี10 EP ่ป่ะใช่ใช่มันมีสิบ วาย EP Final ไง EP ฉันก็มีอยู่ไฟนอลอีพีจะอยู่ไม่อยู่ป้าไม่อยู่เจกไม่อยู่เด็กยุอ้าไฟนอลอีวจุกยังไม่พีวันที่เท่าไหร่ได้กลับมาเหรอ Final EP อ่ะไฟนอลอีพีเท่าไหร่สามจุกสิบกลับมาแล้วสิบสิสาม13ย่างฉันกลับมา16อ๋อ13เจกยูเจกยังไม่ไปสิบอ่สามา13ป้าไม่อยู่ว่ะเจกยูก็ส่งงานกันด้วยนะคะ3 คนนะคะก็ต้องสู้ๆนะคะพี่ปเดี๋ยวนะ อนต้องปรึกษาแพทย์ค่ะว่า อ๋อ ว้า พี่ปวอนปรึกษาแพต้องปรึกษาทย์ฮะคนตีปรึกษาตีไอ้เต้าอาตีจีนชงชิ่งเหรอค่ะว่าตีชงชิ่งเอออาตีชงชิ่งคนชงชิ่งเราอยู่ไหนอาทิตย์หน้านะบอกล่ะพี่ปอนอาทิตย์หน้าฉันอยู่คุณคะคุณคะอะ การนัดคิวเราควรจะเป็นนัดกันหลังกล้องค่ะ อ๋อโอเค โอเคค่ะลืมไปทุกลืมไปว่ายังไม่ได้ปิดคลิป ทุกคนคะเดี๋ยวขอไปนัตัดดคิดก่อนนะค่ะตัดค่ะคะสำหรับ EP ตัดนี้ค่ะไปตัดค่ะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีครัโอเคบค่ะบาย